ชัดเริ่มมีความชอบเรื่องรอยสักตั้งแต่เมื่อไหร่โหนานแล้วพี่คือตอนแรกไม่คิดจะสักไอ้คณะที่เรียนเนี่ยมันเป็นการศึกษาแล้วมึงเป็นครูนี่มึงเจาะให้เป็นไรเหรอเข้าไปปี 1พี่ประมาณปี 1คือมีอะไรก็ถอดได้มันไม่เหมือนรอยสักมันติดตลอดปุ๊บมหาลัยเอาอะไรกันว่าที่แม่งแบบแม่งมาคับเราถอดไม่ได้ก็เลยไปสักเลยเขาเลยไปสักแทนสักตรงนี้มาสักหน้าอกมาก่อนรูปอะไรครับมันเป็นไกเกอร์พี่พูดถึงวงร็อกที่เรียกว่าแม่งสุดยอดที่สุดในประเทศไทยแล้วผมมั่นใจทุกคนต้องคิดถึงบอดี้สแลมอย่างแน่นอนหนึ่งในนั้นเป็นคนที่เจอกับมันมากินเหล้ากันมาหลายรอบแล้วล่ะชัดบอดี้สแลมนั่นเองสักแม่งเต็มตัวไปหมดเลยแต่ไม่เคยพูดคุยถึงเรื่องรอยสักมาเลยวันนี้นี่ผมตื่นเต้นพอๆกับทุกคนเลยครับก็มีไปครับมีเซ็นมีเซ็นไปแล้วก็ไปสักแล้วก็มีสักเป็นหน้าเราว้าวเฮ้ยสักหน้าชัดเลยเหรอใช่ใครวะนั่นน่ะสิพี่โหไปหาตัวมีแล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาสักหน้าเราอะเหมือนแท็กมาให้รู้สึกจะพวกลูกศิษย์เมฆชื่อเบิร์ดนะครับอ๋อเหรอเบิร์ดบอกว่าเบิร์ดก็แบบเนี้ยมีคนมาสักแล้วมีหน้าเต๋าสวิตเลตหน้าผมมีไม่เต๋าพอเข้าใจได้แต่สักหน้าชัดที่ทำไมนั่นแหละดิพี่ผมว่าแล้วเราเห็นยังเราเห็นรูปนั้นยังเห็นแล้วครับเขาสักรู้สึกจะอยู่แถวๆนี้แล้วเราถามเขาบอกว่าโอ้ยังไม่มีโอกาสได้คุยกันเลยใช่ไหมใช่คือน้องแท็กรูปมาผมว่าก็เฮ้ยขนาดนั้นเลยวะอะไรเงี้ยตอนที่เราคุยกันอะทำไมถึงสักลายไบโอคล้ายๆกันคือจะไม่คล้ายพี่ของผมมันจะเป็นไบโอจ๋าเลยแต่ของปิ๊ดจะเป็นเหมือนอินเดียนคือเขาชอบแนวนั้นเหมือนอินเดียนเหมือนเขาจะมาแก้หลักๆคือเขาจะมาแก้รอยสักอันเก่าเขาด้วยเหมือนมันจะมีแบบอะไรเกี่ยวกับความรักกูว่าละส่วนใหญ่แล้วจะอย่างเงี้ยแหละอย่างของตัวที่เขาเลือกของเขาเองผมก็ไม่ได้ไปเขาก็อยู่ดีเขาก็สักตะขาบสักตอนแรกก็จะมีแค่นี้พี่จะมีแค่หน้าอกเสร็จแล้วก็เริ่มมานี่แหละเริ่มมาแขนแค่นี้แค่ท่อนเนี่ยคือตอนนั้นอยู่ในวงเรียบร้อยแล้วล่ะถูกไหมอยู่แล้วครับคือตอนนั้นออกมาคือแบบถ่ายปกบอดี้สแลมชุดบิลลีฟครั้งแรกเลยเพื่อนๆบอกโอ้ยเชี่ยมึงเต็มขังเลยเหรอแล้วคือหลังตอนนั้นถือว่าแปลกเหรอสำหรับวงล็อกถ่ายปกแล้วผมเต็มแขนคนเดียวตอนนั้นคือเต็มแขนตอนนั้นมันไม่มีคือเมื่อ10 กว่าปีเมื่อนานซึ่งมึงนอกไม่เป็นเรื่องปกติเลยมึงนอกเรื่องปกติมึงไม่มีสิมึงแปลกแต่ว่าตอนนั้นผมชัดมีผมมีแล้วคือตอนนั้นวงยังไม่มีวงอื่นไม่มีใครอันนี้กล้าพูดเลยเพื่อนบอกมาเยอะเพราะว่าเพื่อนด่ามาเยอะเพราะว่ามึงเนี่ยทำให้ลูกกูอะอยากสักไปสักแล้วไปสักมาแล้วไม่บอกด้วยไอ้ชัดเนี่ยบอกเนี่ยเนาะก็สักแบบอาชัดอะแล้วไปสักอ๋อเหรอตรงนี้ไม่สักเลยพี่แม็กสักท่อนนี้จะพอข้างล่างอย่างเดียวเลยโอ้แล้วเพื่อนผมแบบตัวกันบอกมึงดูลูกกูเนี่ยบอกมีมึงเป็นไอดอลคิดยังไงวะเวลาก็แบบเด็กๆเราแม่งมาสักตามเราอย่างเงี้ยอ๋อคือตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรพี่คือแบบคิดเดียวคือไอ้ยัดแม่กูต้องแบบไอ้ยัดโดต้องออกมาเท่เว้ยแบบมันอย่างน้อยก็บ่งบอกความเป็นตัวเรามากที่สุดแล้วคือผมก็ตอนนั้นบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยสักครึ่งเดียวทำไมต้องสักฝั่งเดียวสักฝั่งเดียวมีเหตุผลปะด้วยความที่เราต้องเจอคนเยอะแล้วเจอผู้ใหญ่แล้วคือพ่อผมมารับราชการด้วยเวลาถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ยอย่างนี้มันจะแบบดูเรียบร้อยครับมึงเซฟครึ่งนึงไว้สำหรับถ่ายรูปกับครอบครัวใช่แล้วด้วยหนึ่งคือแบบเราก็คิดเด็กๆอะพี่เฮ้ยไอเดียเจ๋งสมมติเราอุ้มลูกแล้วเราถ่ายรูปเงี้ยคือเมื่อก่อนเราก็แบบห่วงไงว่าเราไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยมันจะโลกมันจะหมุนมันโอเคแล้วเรื่องรอยสักมันโอเคตอนนี้มันโอเคนะพี่ความคิดเราโอเคนะเว้ยผมเลยนึกทำไมกูแม่งไม่เต็มเลยวะแต่เดี๋ยวนี้อะถ้าตอนเนี้ยอีกแขนนึงคิดไหมหรือว่าก็คิดว่าช่างไม่แล้วเอาอันนี้คิดเหมือนกันพี่คิดเหมือนแต่ว่ายังหาคือผมจะเป็นคนเนี้ยจะเป็นคนเก็บลายแบบลายที่สวยๆอะแบบเก็บไว้แต่ยังไม่ซักอ๋อคือเราไปเห็นลายผู้ถ้าเกิดซื้อเก็บไว้ได้เราก็ซื้อเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใช่พี่แล้วก็จะสักดีไหมแล้วด้วยคือถ้าเรายิ่งเก็บ
แบบไว้เรื่อยๆอย่างเงี้ย ครับ เก็บแบบไว้นานๆแล้วคือเราไม่สักกับเนื้อเราก็จะยุ่ยไปเรื่อยๆมีผลไหมพี่ยิ่ง ผมว่าโอเคนะ โอเค มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แย่เคยเจอคนแก่ๆแล้วสักแบบสีปิ๊งๆก็เยอะนะ ผมว่าไม่อะผมว่านอกจากมันเหี่ยวชัดคงไม่ได้เหี่ยวขนาดเหี่ยวแบบเหี่ยวจนเละอะหรือเปล่าวะ คือคนเรามันก็ ยืด เราแม่งยิ่งตีกองอยู่อย่างเงี้ยเมื่อยไหมคือผมสงสัยมากเลยไอ้พวกนักตีกลองเนี่ยแล้วอย่างเราอยู่วงเราตีกลองมือกลองไอ้เนี่ยมือกลอง แม้ตีกลอง เนี่ย มันนัดแบบตีอะไรยากอะ ไอ้มือกลองเนี่ยเวลาตีอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งแบบ คือคนนำจังหวะของวงแล้วแม่งตีตลอดเวลาเมื่อยเปล่าอ่ะชัด เมื่อยพี่แต่คือด้วยตอนนั้นมันเหมือนกล้ามเนื้อมันจำหมดแล้วนะพี่เหมือนกล้ามเนื้อมันจำว่า มันต้องทำยังไง ต้องทำไง สรุปทุกครั้งที่ตีเนี่ยเมื่อยไหมหรือตอนนี้มันชินไปละ ตีเสร็จเมื่อยพี่แต่ตอนตีอ่ะ ไม่รู้สึกไม่ ตอน ได้ ตีเหนื่อย ตอนตีเหนื่อยแต่ไม่เมื่อยคือกูต้องตีไปเรื่อยๆก่อน ใช่พี่ ตังค์ทั้งนั้นเลย คือพอ สัตว์เงินทั้งนั้นเลยเหียรายจ่ายกูว่าเยอะเมียกูว่าหลายคน โอ้เอาเรื่องจริงไปล้อเล่น แล้วเคยมีแฟนมีรอยสักป่ะ เคยมีครับเป็นลูกครึ่ง เอกป่ะ เป็นนางแบบบอก โอ้ยขี้คุยโคตรขี้คุยเลย และเราคิดว่าผู้หญิงที่มีรอยสักมีเสน่ห์กว่าผู้หญิงที่ไม่มีหรือเปล่าสำหรับชัด ก็อยู่ที่ว่าเขาสักอะไรอะพี่ ดึงดูดกว่าไหมดึงดูดกว่าไหม จริงๆผมชอบแบบหน่อยๆอะพี่หน่อยๆ หน่อย นิด ๆ ๆแต่ นี่ คือ คือ บางคนมันอยู่ที่คาแรคเตอร์ของผู้หญิง อยู่ที่คาแรคเตอร์ของแบบถ้าหน้าแบบ ผมชอบอะไรที่มันจะตรงกันข้ามอะ คือ คือถ้าหน้าแบบหมวยญี่ปุ่นเกาหลีเงี้ย โหสักเต็มหลังเลยแต่หน้าแบบหน้าแบบ BNK มาถึงวงร็อกดีกว่า ครับ เรามีความรู้สึกว่าถ้าวงร็อกมันควรจะต้องมีรอยสักป่ะ ไม่จำเป็น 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 เออ คือด้วยคือบางคนเนี่ยอย่างยอดเนี่ยโหโคตรล็อกเลยไอยอดนี่ไอยอดมือใต้ แล้วทำไมไม่ยอดไม่สัก ผมว่ามันอยากมีด้วยความที่หนึ่งคือพ่อมันดุ นี่ทุกวันนี้มันยังกลัว โหพี่พ่อมันไม่พ้นนะ คือพ่อคือบ้านคือวงผมเนี่ยจะมีรับราชการกัน 3 คน พ่อปิดกับพ่อผมเนี่ยรู้จักกัน แต่ตอนนี้เกษียณมาแล้วเป็นทหารเรืออพ่อยอดเป็นตำรวจ โอเค แต่ด้วยความที่ยอดเป็นคนกลาง ครับ พี่สาวน้องสาวแล้วมันคนกลางคือผมสังเกตหลายที่ผมไปบ้านไม่มีใครสักเลยอะคือแบบหนึ่งคือด้วยความที่มันไม่อยากมันไม่รู้จะสักอะไรด้วย แต่มันเป็นคนที่วาดรูปสวยมากโหพี่ ผมยังคิดเลยว่าเฮ้ยไอ้ถ้าจะสักอันต่อไปเนี่ยจะ ให้ยอดเป็นคนออกแบบ มันวาดรูปสวยจริงพี่วาดรูปสวยมาก แล้วเอาไปให้เมฆสักป่ะ ไม่ นี่อีเมฆมันคิดถึงเรามากเลยนะ โอ้โหบอกเฮียเมื่อไหร่เฮียว่าบอกไม่ว่าแบบคือแบบผมต้องใช้แขนยังไงพี่ นี่ไงกำลังจะถามเลยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันต้องพักฟื้นถูกป่ะคือตอนเนี้ยชาคิดว่าไม่สักเพราะว่าไม่มีเวลาด้วยถูกป่ะ ด้วยพี่เพราะว่าเนี่ยพี่ตรงเนี้ยตรงข้อพับตรงเนี้ยอย่างที่ปอจะรู้ใช่ไหม ครับ พี่เนี่ย ผมก็เลยเว้นไว้ เนี่ยดูดิ กลัวไม่ ผมแบบขนอย่างเงี้ย แต่ถือว่าเขาถมแล้วโอเคเลยนะ เนี่ยคือมันเรียบเลยพี่ อืม แล้วเนี่ยผมอยู่อย่างเงี้ย มันตีไม่ได้ คือตอนนั้นช่วงอัดอัลบั้มช่วงทำอัลบั้มนั่นคือผมอัดกล่องเสร็จแล้ว ก็ไปข่มปื๊ดคือยังไม่ได้ถ่ายปกยังไม่ได้อะไรเลยมีเลยดามนี้เลยเอาไม้ดามพันปั๊บเอาแล็กซีนอยู่เงี้ยอาบน้ำก็อยู่อย่างเงี้ยดามไว้อย่างเงี้ยพี่คือเป็นเด็กอ่ะก็ยังไม่รู้ แต่ ว่า เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องแล้ว อันนี้ไม่ต้อง เฮ้ยคุณรู้ป่ะเดี๋ยวนี้มันเป็นเหมือนแบบเป็นผ้าฟอยล์ผ้าไอ้เนี่ยเหมือนแรปอะแรปอาหารอะ อ๋อครับ แล้วแม่งแรปสักแล้วแรปและทิ้งไว้ 3 วัน เน่า ทิ้งไว้3 วันเพราะเป็นนวัตกรรมใหม่ อ๋อ ของที่ต่างประเทศ แล้วพอแกะปุ๊บก็คือแบบรอยสักแม่งก็ใกล้ดีเลยอะคือแม่งจะอยู่ในนั้นอะ แล้วพวกเลือดพวกอะไร เขาบอกมันอยู่ในนั้นเลยมันเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลย แล้วพอแกะมาก็ ก็ถือว่าแบบย่นเวลาไปเยอะ
สิ่งสกปรกไม่เข้าสามารถที่จะแรปอย่างนี้ได้อยู่ได้แบบ 3-4 วันอะไรเงี้ยแล้วถอดทีเดียว โอ้โห เพ เพราะว่าผมไม่ได้สักมานี่ก็คือถ้านับเลยนะพี่นับก็ตั้งแต่ชุดบิลลีป่ะพี่แต่ชุดบอดี้สแลมชุดที่ไม่ย้ายไม่อยู่ที่แกรมมี่อ่ะตอนนี้ก็โหปลาไปโห10อยากลดเข็มเนี่ย นะพูดแล้วเสียเลยนะ ไม่ใช่เลย ตอนนี้ไม่มีโปรเจกต์อยู่รอยังไงก็ต้องรอเพราะช่วงนี้ก็ยุ่งอยู่ ใช่ครับ ต้องรอตูนกลับไปวิ่งอีกสักรอบหนึ่ง อย่าเลย ก็คือแบบก็คือเนี่ยตรงเนี้ยเหมือนของพี่อย่างผมเนี้ยคือจะเป็นช่วงนี้ไว้ตอนแรกอะคิดไว้ว่ากะเป็นแบบลูกกระตาอยู่นะ อยู่ในมือเลย ใช่แล้ว เหตุผลคือมีอะไรบ้าง ตอนแรกอยากจะสักตาตรงนี้เอ๊ะเดี๋ยวมันจะเหมือนแม็กคอยเลล่าหรือเปล่าวะนักร้องสปูตูล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยเอาเป็นไกเกอร์แล้วกันแบบคือมันดูไม่มีความหมายดีมันดูเลื้อยไปเรื่อยอ่ะ อันนี้คือไม่มีความหมายแต่เรือที่คือนิสัยเราอยู่แล้วเรา ใช่ ก็บึกได้ ผู้หญิงบางคนก็เห็นอุ้ยพี่สักอะไรอ่ะเหมือนหนวดปลาหมึกเลย ใช่ หมึก ก็ถ้าจะสักนะครับก็ดูลายดีๆเพราะมันอยู่กับเรานานคือหนึ่งเนี่ยระบบเนี้ยถ้าผมสักเป็นรูปอะไรสักอย่างที่แขนเนี้ย ครับ อันนี้ส่วนตัวนะฮะก็ผมดูก็อะไรอยู่ปะทุกวันนี้มันอยู่กับตัวผมอะผมจะนั่งดูเลยแม่งเป็นรูปอะไรดีวะวันนี้มองมันเป็นหนอนอะไรเงี้ยมันคือมันไม่มีคือมันไม่มีแบบความหมายคือมันไม่ได้เหมือน คือ มันไม่อ่านเงี้ยผมสักมอไซค์มันก็คือมอไซค์ถูก ใช่ ปะ คราวนี้มันแบบเฮ้ยอะไรพี่คนจะมองเป็นปลาหมึกเป็นหนวดเป็นอะไรก็ได้อะไรเงี้ยดูเหมือนแบบว่า สรุปดีไหมแฮปปี้ไหม ก็แฮปปี้ครับแฮปปี้เพราะว่าคือเหมือนแต่ตอนนี้ที่ไม่แฮปปี้คือมันไม่ว่างที่จะไปต่อ เพราะว่าช่องโหว่มันเยอะมาก ก็เนี้ยถ้าที่คุยกับเมฆไว้ก็คือถ้าจะต่อก็คือจะต่อแขนเนี้ยไอ้แขนนี้ก็ยังจะเว้นไว้อยู่ไม่ยังไม่ ก็อาจจะแบบครึ่งมาถึงเนี้ยพี่ ขอกลับมาเรื่องนี้นิดตอนนี้เราก็เป็นมือกลองคือวงบริสลามก็ต้องยอมรับว่าแม่งสุดยอดของประเทศไทยแล้วอะแล้วก็สุดยอดมานานแล้วผมมั่นใจก็อยู่ต่อไปเรื่อยๆนะแล้วเรามองอนาคตเราไว้ยังไงบ้างวะ ก็อาจ ใน จะ ที่สุดอยากจะทำมีอะไรเป็นของตัวเองหรืออยากจะทำ อยากแบบมีร้านนี้ เปิดร้านขายแผ่นเสียงเนี่ย ผมว่าแต่มันก็ค่อนข้างจะใช้ทุนค่อนข้าง โอ้โหสบายนะก็ตัดเมียไปสักคนหนึ่งสบาย มีคนเดียวครับตอนนี้มีคนเดียว จะมี โอ้โห จะสร้างนี้สบายมีคนเดียว ไม่ใช่แบบเสร็จปุ๊บก็ยก มีอะไรก็ทรัพย์สินแล้วก็ยกให้เขาไปอย่างเงี้ยมันจะหมดตรงเนี้ยแหละ เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ การที่คุณจะมีรอยสักเนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นชาวร็อกหรือว่าต้องดูฮาร์ดคอร์หน่อยอ่ะเพราะรอยสักเองก็มีหลากหลายสไตล์ให้คุณเลือก แต่ที่สำคัญที่สุดสักที่เป็นตัวของตัวคุณนั่นแหละครับ